วันนี้จะได้พูดกันเรื่องการพัฒนาจิตเป็นคำที่ตั้งขึ้นในภาษาไทยคำว่าพัฒนาจิตไม่มีในบาลียังไม่ได้เป็นคำเดิมที่ใช้มาแต่เดิมเพราะคำว่าพัฒนามันมีความหมายเฉพาะแต่เดี๋ยวนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเราใช้คำว่าพัฒนาจิตเป็นคำใช้ในภาษาไทยเราควรรู้ไว้ว่าภาษานี้คำนี้ภาษาเดิมก็เป็นการทำจิตให้ยิ่งอธิจิตตาจะอาโยโกถ้าเรียกก็จะจิตตาโยกอาโยคะจิตตาอาโยคะนั่นประกอบความเพียรในการทำจิตให้เป็นจิตที่ยิ่ง เมืองไทยเราได้การพัฒนาคำนี้มันประหลาดมันไม่ใช่ไม่ถูกความหมายเดิมนะครับความหมายเดิมก็คือทำให้มันมากไม่ได้หมายถึงว่าดีหรือเจริญหรือยิ่งของน้อยๆทำให้มากเรียกว่าเจริญแม้ชั่วก็เรียกว่าเจริญถ้าทำให้มันมากก็รู้ว่าเจริญมันยังไงกันแน่เพียงแต่มากมันไม่ใช่เจริญมันต้องดีถูกต้องสำเร็จประโยชน์จึงจะเรียกว่าเจริญมีคนค้นพบว่าคำว่า progress ที่แปลว่าเจริญในภาษาอังกฤษคำนั้นแปลว่าบ้าคำว่า progress แปลว่าบ้าภาษาเดิมแท้ละตินจะออกมาเป็นภาษาอังกฤษปัจจุบันโดยแปลกันว่าเจริญนึกดูมันก็เห็นข้าวเงื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าเจริญของสมัยปัจจุบันนี่โลกปัจจุบันกำลังเจริญที่มันบ้ามันทำมากเกินกว่าจำเป็นกว่าที่ควรจะทำดูความเจริญในโลกปัจจุบันที่เรียกว่าเจริญนั่นไม่ใช่ถูกต้องพอดีหรือเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความยุ่งมากขึ้นบ้ามากขึ้นวุ่นวายมากขึ้นการเจริญในโลกปัจจุบันรู้ไว้เสียว่าเจริญมันหมายถึงอะไรมันก็ต้องรู้ว่าดีขึ้นไปก็จะถึงจุดสูงสุดเนื้อดีพ้นดีนั่นคือผลของความเจริญรู้อย่างนี้เป็นข้าวไว้เลยดีพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่เหมือนศาสนาอื่นๆซึ่งสอนได้เพียงดีศาสนาเราอย่างไปไกลกว่านั้นกินเนื้ออิทธิพลของดีเลยเนื้อดีพูดอย่างนี้กับศาสนาอื่นเขาฟังไม่ค่อยถูกเขาไม่ค่อยยอมรับเรากำลังจะทำความเข้าใจระหว่างศาสนาก็มีปัญหาอยู่ในข้อนี้ด้วยเหมือนกันช่วยให้เขาพ้นดีเขาไม่เอาดีมัน
ยังไม่ใช่หมดปัญหาจะฟังให้ดีๆดีแล้วมันยังไม่หมดปัญหามันยังยุ่งอยู่แบบหนึ่งต้องเนื้อดีขึ้นไปอีกจึงจะหมดปัญหาจึงจะสงบเย็นใจความสำคัญหรือเบื้องหลังมันไม่อยู่อย่างนี้ไอ้ชั่วนั้นมันไม่ไหวเห็นกันอยู่ไม่ต้องพูดแต่ค่อยลดไปมากลายเป็นดีมันก็มาเปลี่ยนแบบหนึ่งแล้วมันก็ยุ่งเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือซึ่งมันไม่ทันรู้แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปบ้าดีหลงดีเมาดีไม่มีอยู่ก็ไม่รู้สึกมันมีอำนาจปรุงแต่งคำว่าดีนี่มันเป็นสังขารสังขาระนะแปลว่าปรุงแต่งชั่วปรุงไปชั่วดีก็ปรุงไปดีก็ยังมีการปรุงแต่งเพราะนั้นจึงไม่หยุดไม่จบไม่สงบไม่นิพพานนะมันยังปั่นป่วนอยู่แบบหนึ่งชั่วไปยุ่งให้ปั่นป่วนแบบหนึ่งดีมันยุ่งปั่นป่วนแบบหนึ่งแต่มันดีกว่าชั่วถ้าว่าจะให้พอให้หยุดให้สงบให้เยือกเย็นเป็นนิพพานนั้นต้องพ้นจากนั้นไม่ปั่นป่วนเพราะดีก็เห็นได้ว่าท่านกล่าวถูกแล้วทำจิตให้ยิ่งไม่ได้ทำจิตให้ดียิ่งก็คือยิ่งกว่าดีนะที่ว่าจะมาทำความเพียรวิปัสสนาสมาธิทำจิตให้อะไรเขาให้ดีก็ยังไม่ถูกเรื่องให้สงบไม่มีอะไรปรุงแต่งถ้ายังมีดีคอยกระตุ้นอยู่มันก็ยังถูกปรุงแต่งมันไม่ใช่ความสงบไม่ชั่วไอ้ดีนี่มันก็มีในโลกนี้ยังอยู่ในโลกมันคือยังยุ่งเว้นแต่มันจะขึ้นไปจะเหนือโลกพ้นโลกเป็นโลกุตระคือมันพ้นดีขอให้สนใจไว้ว่าทำจิตให้ยิ่งก็ให้ยิ่งกว่าดีคือพ้นการปรุงแต่งนั่นเองถือคำนี้เป็นหลักมันก็ไม่ผิดแต่ถือเอาคำว่าพัฒนานี่มันไม่แน่มันต้องหาความยุ่งอีกแบบหนึ่งก็ได้มันเป็นสวรรค์ให้เป็นพรหมเป็นอะไรไปอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ที่สุดแห่งความทุกข์มันต้องเหนือนั่นขึ้นไปนั่นขอให้เข้าใจไว้เป็นหลักว่าพุทธศาสนาเรานั้นจากชั่วก็ถึงดีจากดีก็ไม่ทีก็ถึงสงบหรือถึงว่างคือหมดปัญหาไม่ปรุงแต่งนี่การที่มาทำความเพียรทางจิตฝึกฝนจิตอบรมจิตนี่ก็เพื่อมันถึงจุดนั่นแหละไม่ใช่เอาดีได้ดีไปหลงรักไปยึดถือไปอวดดีอย่างที่มีปัญหาอยู่เวลานี้เรื่องคนอวดดีไม่ยุ่งอวดดีนั่นไม่ใช่มันหยุดอยู่เพียงแค่อวดดีถ้ามันอวดดีเมื่อไรมันก็มีการข่มผู้อื่นอยู่เมื่อนั้นคือกิเลสมีดีให้อวดดีนั่นไม่เท่าไรมันก็หมดดีไปอีกอุตส่าห์ทำดีมาแล้วอวดจนหมดทั้งหมดดีตายไม่ได้เราทำมาพัฒนาจิตนี่คือทำจิตให้มันหมดปัญหามันหมดความทุกข์ไม่ใช่เพียงแต่ให้มันมีอะไรมากขึ้นทำความเพียร
ทำจิตให้ยิ่งอาโยคะแปลว่าประกอบหรือจะทำให้ครบให้ถ้วนอาโยคะทิจิตตะแปลว่าให้จิตมันยิ่งให้เป็นจิตยิ่งกว่าอะไรมันก็ยิ่งกว่าธรรมดาเมื่อโลกมันเป็นธรรมดาก็ต้องเหนือโลกในโลกมีแต่ดีมีแต่ชั่วมีแต่ดีเหนือโลกก็คือพ้นชั่วพ้นดีเหนือชั่วเหนือดีนั่นขอให้เอาเรื่องที่ปรากฏอยู่ในจิตใจเป็นหลักที่บ้านที่เรือนของคุณนั่นแหละแต่ละวันมีปัญหายุ่งในเรื่องอะไรโดยมากก็ยุ่งในเรื่องดีทั้งนั้นถ้าเลวเกินไปมันยุ่งในเรื่องชั่วด้วยที่มันไม่เลวไม่นั้นแล้วมันมายุ่งเรื่องดีมันยังไม่ดีนี่ยังไม่ดีนู่นยังไม่ดี ยุ่งไปแต่เรื่องดีเพราะว่ามีอุปาทานในเรื่องดีอุปาทานในคำว่าดีดีแล้วก็เป็นของตัวแล้วก็เป็นตัวดีนี่มันก็คืออุปาทานมันก็ไม่ใช่ความสงบดูเองก็ต้องจัดตกแต่งซื้อหายักย้ายปรุงแต่งกันไปเรื่อยในบ้านในเรือนทุกวันแต่ละวันที่มันยุ่งเรื่องทำให้ดีนะถ้าพอใจอย่างนั้นก็ได้พอใจอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันไม่มีใครว่ามันมีเสรีภาพอย่างที่ว่าจะทำบุญเอาสวรรค์ก็ได้มันมีเสรีภาพไม่มีใครว่าแต่สวรรค์ไม่ใช่ที่สุดจบของความทุกข์ไม่ใช่ที่สิ้นสุดของความทุกข์มันเพียงแต่ว่าดีกว่านรกนั่นเองเดี๋ยวนี้ก็ทำบุญเอาสวรรค์กันเป็นส่วนมากแล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่าทำสมาธิวิปัสสนาเพื่อเอาสวรรค์ก็มีเขาไม่รู้ที่มาทำสมาธิวิปัสสนาในบางคนทำเพื่อได้สวรรค์เขาไม่รู้สวรรค์ไม่ใช่ที่ดับทุกข์สวรรค์ก็ยังที่เป็นเรื่องยุ่งด้วยดีฉะนั้นแหละมันก็ยึดมั่นในดีจนมีความทุกข์เทวดาก็ทะเลาะกันเทวดาก็ร้องไห้เทวดาก็มีความทุกข์เพราะมันยังมีกิเลสที่เป็นเหตุให้เมาดีบ้าดีหลงดียึดดีหรือเมาสวรรค์บางคนไม่ทันไปสวรรค์ก็เมาสวรรค์อยู่ที่นี่แล้วก็มีนี่เรียกว่ามันบ้าดีอย่างนี้ไม่มีความสงบไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อไปสวรรค์นั่นแหละถูกต้องถ้าประพฤติพรหมจรรย์เพื่อไปสวรรค์มันยังเข้าใจผิดนะต้องประพฤติพรหมจรรย์เพื่อดับทุกข์เพื่อสิ้นทุกข์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์มันจึงจะถูกต้องทำจิตให้ยิ่งหรือพัฒนาจิตนี่ก็คือประพฤติพรหมจรรย์ตั้งต้นมาตั้งแต่ว่ามีศีลแล้วก็มีสมาธิแล้วก็มีปัญญาแต่เรื่องศีลที่ต่ำลงไปถึงเรื่องทานนั่นมักจะเป็นของคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องนิพพานมันก็ยังต้องทำไปด้วยความอยากดีได้ดีลงดีรับดีไปก่อนนะพอได้สวรรค์แล้วมันก็คิดดูมันยังยุ่งเมื่ออยากจะสงบอยากจะเลิกสวรรค์นั่นแหละมันจึงจะเป็นเรื่องนิพพานแต่พูดอย่างนี้มีคนไม่ชอบมีคนโกรธก็ยังพอใจที่จะมีสวรรค์จะได้สวรรค์อยู่ การพัฒนาจิตนี่มันต้องให้เป็นถึงว่าดับทุกข์ที่สุดแห่งความทุกข์ที่มีศีลกันหรือยังมันก็มี
ส่วนที่จะต้องทดสอบเหมือนกันมีแต่การรักษาสิกขาบทเท่านั้นแหละโดยมากไม่พัฒนากว่านั้นจะรักษาศีลมีแต่รักษาสิกขาบทยังไม่มีศีลพยายามปลุกปล้ำจะให้มีศีลจะถือสิกขาบท5บ้าง8บ้าง227บ้างแล้วแต่ยังต่อสู้กันอยู่ในการที่จะมีศีลแล้วก็มีไม่ได้รักษาสิกขาบทนั้นยังไม่มีศีลนะใจรู้กันไว้นะไอ้สมาทานสิกขาบทอย่างที่ทำกันอยู่มันต้องทำสำเร็จจนว่ามันมีความสงบเกิดขึ้นที่กายที่วาจาคำว่าศีลมันมากกว่าคำว่าสิกขาบทสิกขาบทเป็นข้อเช่น5ข้อ8ข้อ10ข้อมันเป็นตัวสิกขาบทถ้ารักษาสำเร็จก็จะมีศีลคือความระงับแห่งกายและวาจากายวาจาไม่มีโทษเดี๋ยวนี้ก็มีแต่รักษาสิกขาบททุกวัดทุกวาไปวัดไปวาวันพระแต่ทำไปรักษาสิกขาบทยังไม่มีความสงบทางกายทางวาจาอยู่แล้วยังไม่มีศีลยังไม่มีศีลก็ไม่เป็นอุปกรณ์แห่งสมาธิบางแห่งก็ตบตากันมากๆนะจะมาทำสมาธิเดี๋ยวนี้แล้วรับศีลซะก่อนรับศีลซะก่อนจะได้มีศีลจัดแจงให้รับศีลกันเดี๋ยวนั้นเอาไปทำสมาธิแล้วก็มีศีลที่มันทำความตามแบบตามพิธีมันมีศีลเพื่อเป็นบาดฐานของสมาธิแต่มันยังไม่มีศีลสักทีมันมีแต่รักษาสิกขาบทต่อสู้กันอยู่มันไม่มีศีลยังไม่มีความระงับแห่งกายวาจายังไม่เป็นบาดฐานของการทำสมาธิถึงแม้ว่าไม่ได้รับศีลไม่ได้มาสมาทานศีลเดี๋ยวนี้แต่ถ้าว่ามีปกติระงับกายวาจาอยู่ก่อนแล้วก็มาทำสมาธิได้เลยแล้วศีลนั่นก็จะมีจริงด้วยมันก็จะเป็นบาดฐานของสมาธิได้จริงด้วยนั่นอย่ายึดถือคำพูดหรือเราอย่ายึดถือมันผิดมีศีลก็มีความสงบแห่งกายวาจาอย่างนี้เรียกว่าศีลหรือศีลวิสุทธิ์จะเป็นปัจจัยแห่งจิตตวิสุทธิ์ถ้าศีลบริสุทธิ์และจิตก็บริสุทธิ์จึงมีศีลชนิดนั้นกันไม่ใช่มาท่องสิกขาบทสัญญารับสิกขาบทแล้วก็มีศีลจะดูที่ว่ามันสงบหรือยังกายวาจามันสงบหรือยังคำว่าศีลที่เป็นพรหมจรรย์นี่ก็อยู่เท่านี้จะทำให้กายวาจามันสงบแล้วมันทำโดยวิธีใดก็ตามควบคุมบังคับหรือว่ามีความรู้พอที่จะป้องกันมีสติพอที่จะป้องกันให้กายไม่ให้วาจามันกำเริบนี่มันก็เรียกว่ามีศีลนี่ก็พัฒนาขึ้นมาได้ตอนหนึ่งแล้วเนื้อศีลเป็นเรื่องของกายวาจาแต่มันก็เนื่องด้วยจิตด้วยเหมือนกันมันไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวกับจิตถ้าไม่มีจิตมันคือตายคือร่างกายล้วนๆมันคือตายไม่ต้องมีจิตถึงแม้แต่จะทำให้กายวาจาสงบมันก็ต้องเกี่ยวกับจิตมันต้องการจะทำแล้วก็รู้จักทำแล้วก็ทำกายวาจาสงบซึ่งเป็นบาดฐานของจิตสงบด้วยเป็นธรรมดาเพื่อนกายวาจาสงบแล้วมันจะง่ายที่จิตนี่มันจะสงบเมื่อศีลก็กำหนดที่สิกขาบทสมาธิมันกำหนดที่อารมณ์ของสมาธิคืออารมณ์ของจิต
จึงมีการกำหนดอารมณ์จิตถูกฝึกให้กำหนดอารมณ์ถ้ากำหนดอารมณ์ได้สำเร็จจิตนั่นก็เป็นจิตที่มีสมาธิมีคุณภาพของสมาธิประจำอยู่ในจิตก็เป็นสมาธิจิตที่เป็นสมาธิแล้วก็เป็นปัจจัยแก่วิปัสสนาหรือปัญญาจิตที่อบรมดีแล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะเห็นตามที่เป็นจริงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นตามที่เป็นจริงจึงทำปัญญาหรือทำวิปัสสนาสำเร็จมีสมาธิเพื่อปัญญาก็อาศัยจิตที่เป็นสมาธิมันคู่กันในบาลีก็บางแห่งก็พูดแต่สมถะกับวิปัสสนาเท่านั้นนะคำนี้เป็นพุทธภาษิตด้วยเหมือนกันทีแรกคิดว่าเป็นคำชาวบ้านพูดแต่ไปดูในบาลีมีเยอะแยะไปหมดบางแห่งแทนที่จะตัดว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจัดแต่เพียงว่าสมโธจะวิปัสสนาจะเท่านี้ก็มีศีลไม่ได้พูดถึงเพราะมันถูกลากออกมาโดยอัตโนมัติเพราะถ้ามีสมาธิที่ไหนเมื่อไรแล้วไอ้ศีลมันก็มีเองในตัวสมาธิที่กายวาจาก็สงบไปด้วยโดยอำนาจของจิตที่มันสงบด้วยสมาธิท่านจึงตรัสว่าสมโธจะวิปัสสนาจะท่านี้ก็พอจะเป็นนิพพานะเป็นทางออกจากทุกข์เช่นเดียวกับอริยมรรคมีองค์8ด้วยเหมือนกันท่านบางทีท่านตรัสเป็นอริยมรรคมีองค์8ก็เป็นทางออกบางทีพระองค์ก็ตรัสสั้นๆรุนๆสมโธจะวิปัสสนาจะสมถะหรือวิปัสสนาสมถะคือสมาธิวิปัสสนาคือปัญญาได้เห็นแจ้งสมถะเตรียมจิตให้พร้อมที่จะเห็นแจ้งสมถะหรือสมาธินั่นเป็นการเตรียมจิตให้พร้อมที่จะเห็นแจ้งทั้งความเห็นแจ้งเกิดขึ้นมานั่นเป็นปัญญาหรือเป็นวิปัสสนาเรื่องมันจะต้องทำจริงจังก็มี2เรื่องในการพัฒนาจิตคือสมาธิและปัญญาสมถะหรือวิปัสสนาสี่นั้นลากออกมารวมอยู่ในสมถะเป็นบริวารศีลนี่เป็นบาตรฐานมันแผ่นดินสำหรับเหยียบสมาธินี่ก็เป็นกำลังมีกำลังสำหรับจะตัดกิเลสปัญญาก็เป็นอาวุธที่คมกล้าสำหรับจะตัดกิเลสได้ที่เหยียบก็ตัดถนัดไม่มีที่เหยียบที่ดีก็ตัดไม่ถนัดเมื่อเรายืนอยู่ในโคลนเละๆเหลวๆเนี่ยจะทำอะไรมันก็ไม่ถนัดถ้าเรายืนบนแผ่นดินแน่นแข็งอย่างนี้มันถนัดทำศีลนี่เป็นเหมือนกับที่เหยียบที่ยืนที่ถนัดมีความจำเป็นอยู่เหมือนกันแต่ที่ไม่พูดถึงในที่นี้ก็หมายถึงเอาไปรวมไว้ในสมถะนั่นเองมันยังคง3อยู่คือศีลสมาธิปัญญาอยู่นั่นไม่ได้หายไปไหนทีนี้มีความสงบกายสงบวาจาพอสมควรแล้วเรียกว่ามีศีลแล้วก็ขึ้นสู่สมาธิหรือสมถะแต่ว่าตั้งมั่นทั้งสมาธิทั้งสมถะแต่ว่าตั้งมั่นคือสงบแห่งจิตตอนนี้จิตไม่สงบจิตนี้ไม่ตั้งมั่น
เพราะว่าเป็นจิตที่ไม่ได้รับการฝึกมาอย่างดีมันจะมีสมาธิบ้างก็ชนิดที่บังคับไม่ได้ยังหลวมๆสมาธินั้นมันต้องมีไม่มีไม่ได้แล้วมันมีตามธรรมชาติมันมีจิตมีชีวิตมีจิตแล้วมันก็มีสมาธิบ้างตามสมควรและปัญญาก็นิดหน่อยตามสมควรต้องอบรมมันมากขึ้นให้พอแล้วจึงจะแก้ปัญหาได้ความเป็นสมาธิตามธรรมชาตินะก็ดูให้รู้จักเสียก่อนสมาธิตามธรรมชาติไม่ใช่ไม่มีมันก็มีแม้แต่จะพาฟืนถ้าไม่มีสมาธิมันพาไม่ได้หรอกแม้แต่จะพาฟืนคุณคิดดูทำไมเราจึงพาฟืนได้ออกดีเพราะมันมีสมาธิในการทำในการบังคับเด็กๆเขาจะเล่นหยอดหลุมเล่นทอยกองเล่นซัมบ้าอะไรตามภาษาเด็กๆมันก็มีสมาธิเพียงพอที่จะทำมันจึงเล่นทอยกองเล่นหยอดหลุมลงไปได้ที่มันจะคว้างแม่นมันจะยิงนังจะติ๊กไม่ต้องมีสมาธิกระทั่งว่าจะยิงปืนมันก็ต้องมีสมาธิสัตว์เดรัจฉานบางชนิดมันก็มีสมาธิในแบบนี้ตามหน้าที่ของมันถ้าแมวไม่มีสมาธิเสียเลยมันก็ตะครุบหนูไม่ได้ครับแต่รวมความว่าสมาธิอย่างนี้มันไม่พอนี่มันไม่พอที่จะทำจิตให้เป็นอาโยคะที่จิตตาโยคะให้จิตเป็นจิตยิ่งมันไม่พอต้องอบรมมันไม่พอด้วยเหตุหลายอย่างเช่นว่ามันบังคับไม่ได้บังคับไม่ได้มันก็ไม่ทำหน้าที่ที่เราต้องการมันไม่ทำหน้าที่ที่เราต้องการเรื่องการบังคับได้ให้มันมีให้ทำหน้าที่ที่เราต้องการนี่ขอให้คิดดูดีจึงต้องฝึกให้มันเป็นสมาธิให้บังคับให้ได้ให้อยู่ในอำนาจที่จะใช้จึงต้องมีการฝึกนั้นขอให้สังเกตให้เห็นตามธรรมชาติที่มันเกี่ยวข้องอยู่ตามธรรมชาติว่าต้องฝึกให้สูงขึ้นมาอีกเราจึงมีระบบการฝึกจิตให้เป็นสมาธินี่ไม่ใช่มีแต่ในพุทธศาสนาคือมีก่อนเกิดพุทธศาสนาก็มีมนุษย์ก็รู้จักทำสมาธิหรือในระหว่างพุทธศาสนานี่มันก็มีศาสนาอื่นที่เขาก็มีสมาธิเหมือนกันไม่จะต่างกันบางอย่างก็เป็นสมาธินั่นเองจึงมีสมาธิตามแบบของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะมุ่งหมายที่จะกำจัดกิเลสทำที่สุดแห่งกิเลสคือความทุกข์แต่อย่างไรก็ตามถ้าว่าสมาธิแล้วมันก็มีหลักการอันใหญ่เหมือนกันทั้งนั้นแหละหลักการใหญ่เหมือนกันทั้งนั้นไม่ว่านอกศาสนาในศาสนาแม้สมาธิของฝ่ายอันธพาลของยักษ์ของมารที่จะมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์แบบยักษ์มารมันก็มีสมาธิเหมือนกันแหละแล้วมันก็มีหลักการอย่างเดียวกันการที่จะเป็นสมาธิได้นั่นก็คือการกำหนดอารมณ์ถ้าจิตไม่มีการกำหนดอารมณ์ไม่มีสมาธิถ้าไม่มีอารมณ์ให้จิตกำหนดแล้วมันไม่อาจจะทำสมาธิต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ถ้าจิตกำหนดได้ก็คือเป็นสมาธิ
มีอารมณ์ก็มีหลายแบบหลายอย่างเพราะว่ามันเป็นไม่รู้กี่พันปีหมื่นปีที่มนุษย์รู้จักทำสมาธิเราค้นหาอารมณ์อย่างนั้นอารมณ์อย่างนี้มาเรื่อยๆทำกันมาเรื่อยๆใครชอบอย่างไรก็เอาไปอย่างนั้นพุทธศาสนาเราก็เอาตามที่เราต้องการมันก็มีสมาธิตามแบบของพุทธศาสนาขึ้นมาแล้วบางทีก็มากจนเฟือเหมือนกันไม่รู้กี่สิบแบบนั่นเรียกว่าทำให้เฟือได้เข้าใจผิดได้จริงๆมันมีแบบเดียวคือกำหนดอารมณ์ให้จิตกำหนดอารมณ์ได้สำเร็จจิตนั่นก็เป็นสมาธิอารมณ์ในที่นี้ที่ใช้กันอยู่นั่นก็มีหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าจะใช้อารมณ์นั่นเพื่อให้เกิดสมาธิชนิดไหนอารมณ์ของสมาธิเพื่อเกิดความเบื่อหน่ายในปฏิกูลก็ยังมีเพื่อเบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยหลงรักมีว่าสมาธิเพื่อเมตตากรุณามันก็มีอารมณ์ไปแบบหนึ่งสมาธิให้เป็นกลางๆมันก็มีอารมณ์แบบหนึ่งแต่ว่าสมาธิแท้จริงในพุทธศาสนาเป็นของพระพุทธศาสนานี้มุ่งจะให้ดับทุกข์ให้ถึงที่สุดแห่งความทุกข์แม้ว่าจะเป็นบาดฐานของวิปัสสนาไปก่อนก็อย่างนี้เรียกว่ากำลังของสมาธิอยู่นั่นแหละวิปัสสนานะได้กำลังของสมาธิมันจึงเป็นไปได้ก็เรียกว่าทำหน้าที่นั่นด้วยสมาธิทำหน้าที่พิจารณาเห็นแจ้งทำด้วยอำนาจของสมาธิจะทำความเจริญของความดับทุกข์ด้วยอำนาจของสมาธินี่สมาธิมันคาบเกี่ยวกันกับวิปัสสนานั้นในลักษณะอย่างนี้ท่านจึงใช้คำรวมๆที่น่าพอใจที่สุดอยู่คำหนึ่งว่าเอกคตาจิตที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นแหละคือสมาธิคือเอกคตาจิตที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์หมายความว่ามุ่งหมายตอนสุดท้ายน่ะคือพระนิพพานเดี๋ยวนี้ทำสมาธิอยู่ยังไม่ถึงพระนิพพานก็ทำสุดถึงพระนิพพานในที่สุดที่ว่ามีลมหายใจเป็นอารมณ์มีอะไรเป็นอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์แรกเริ่มในขณะทำไปตามลำดับและจุดหมายปลายทางข้างหน้านั่นคือพระนิพพานไม่จะมีอะไรเป็นอารมณ์อยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าผลสุดท้ายที่ต้องการนั่นน่ะคือพระนิพพานเลยใช้คำว่าพระนิพพานเป็นอารมณ์ในฐานะที่เป็นมุ่งหมายจุดสุดท้ายปลายทางส่วนอารมณ์ปัจจุบันที่นี่ก็แล้วแต่จะใช้อะไรเพื่อจะบังคับจิตให้เป็นสมาธิไปในขั้นต้น ในที่สุดเราก็ใช้ลมหายใจสมาธิมีหลายแบบหรือหลายสิบแบบโดยเฉพาะในหนังสือชั้นหลังเช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคเอาไว้ทั้ง40แบบนะแต่ก็ต้องให้รู้ว่าทุกแบบมุ่งผลสุดท้ายคือพระนิพพานกันทั้งนั้นที่ว่าเลือกกันให้มากอย่างนี้มันก็มีเหตุผลอย่างอื่นก็ปลีกย่อยเหตุผลอย่างอื่นจะเพื่อกำจัดราคะกิเลสในเบื้องต้นหรือเกิดความอ่อนโยนเมตตากรุณาหรือว่าจะให้เกิดสมาธิชนิดปาฏิหาริย์นี่ก็มีมากมายหลายอย่างแต่การที่เป็นสมาธิได้ต้องเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ให้จิตกำหนด
จิตนั้นธรรมดามันก็กำหนดอารมณ์ไม่ใช่ไม่กำหนดแต่มันกำหนดอย่างเปลี่ยนเรื่อยคือมันฟุ้งซ่านอารมณ์นี้แล้วอารมณ์นั้นแล้วอารมณ์โน้นดูเอาเองในวันหนึ่งจิตของเรากำหนดสิ่งต่างๆกี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างมันจึงเปรียบเสมือนว่าลิงมันก็กระโจนจับกิ่งไม้อันนี้แล้วก็โหนไปกิ่งไม้กิ่งโน้นแล้วก็โหนไปกิ่งไม้กิ่งโน้นแล้วก็โหนไปกิ่งไม้กิ่งโน้นต้นไม้ต้นโน้นจนทั่วป่ามันจะจับอารมณ์มันทั่วป่านี่เหมือนกับจิตคนธรรมดาที่ยังไม่ได้ฝึกฝนถ้าฝึกฝนมันจะมีอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวซ้ำลงไปซ้ำลงไปจนมีความเป็นสมาธิถึงที่สุดจึงเรียกว่าต้องมีสิ่งให้มันจับยึดเพื่อเป็นสมาธินะไม่ใช่จับยึดโดยอุปาทานไม่เกี่ยวกับอุปาทานจับยึดเพื่อความเป็นสมาธินะทีนี้มันไม่ยอมก็ต้องผูกมันเอาอะไรมาผูกมันไว้เอาสติมาผูกมันไว้ให้มันกำหนดอยู่ที่อารมณ์นี้โดยสติยังอยู่มันจะหนีไปไม่ได้มันจึงเกิดคำว่าโยคะขึ้นมาแต่เป็นอาโยคะก็หมายความครบถ้วนแต่เป็นโยคะก็คือแต่ละอย่างที่เราต้องทำแล้วคำนี้ก็ไปยืมภาษาชาวบ้านมาอีกเหมือนกันนะตรงนี้ขอแทรกสักนิดหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าภาษาธรรมะอันลึกนี่ไปยืมภาษาชาวบ้านมาใช้ทั้งนั้นนะทุกคำไปเลยนั่นแต่ว่าคำว่านิพพานเนี่ยไปยืมคำชาวบ้านไฟดับเนี่ยมาใช้มันเป็นนิพพานโยคะนี่ก็ไปยืมคำว่าผูกวัวล่ามวัวผูกวัวเข้ากับเกวียนให้มันลากเกวียนไปเนี่ยผูกให้มันติดกันอย่างนั้นเขาใช้กันอยู่ก่อนนะว่าโยคะโยกแปลว่าแอกหรือไถจะยืมคำนั้นมาใช้กิริยาเรียกว่าโยคะทำโยคะคือทำการผูกอะไรเดี๋ยวนี้ก็ผูกจิตไว้กับอารมณ์มันเปรียบด้วยการฝึกวัวไอ้วัวป่าใช้อะไรไม่ได้ต้องฝึกจับวัวป่ามาแล้วก็ปักหลักเข้าแน่นหนาหลักแล้วเอาวัวมาผูกก็กับหลักด้วยเชือกที่เหนียวแน่นที่มั่นคงมันจะดิ้นไปที่ไหนก็ตามใจดิ้นไปดิ้นมาเราทำกันไปเรื่อยจนมันเชื่องจนมันยอมจนมันไม่ดิ้นจนมันยอมทุกอย่างไปใช้ไถนาใช้ลากเปลี่ยนอะไรก็ได้มันยอมคำว่าโยคะนี่คือการผูกวัวเข้ากับหลักโยคะทางใจก็ผูกจิตเข้ากับหลักก็คืออารมณ์ของสมาธิที่ดีที่สุดที่เลือกคัดแล้วก็คือลมหายใจอย่างอื่นก็ใช้ได้แต่ไม่ดีเท่าไม่ดีไกลไม่ดีตลอดเหมือนกับลมหายใจถ้าเราอาศัยลมหายใจเป็นอารมณ์เป็นหลักวันนี้ถ้ามันปฏิบัติได้ตลอดจนถึงบรรลุมรรคผลนิพพานถ้าใช้อย่างอื่นมันต้องเปลี่ยนมันหมดฤทธิ์แล้วมันด้วนมันต้องเปลี่ยนสู้ลมหายใจไม่ได้ลมหายใจยังสะดวกเพราะหายใจอยู่แล้วไม่ต้องหาไม่ต้องไปที่ไหนไม่ต้องไปที่ป่าช้าไม่ต้องไปที่ไหนมันหายใจอยู่ไปนั่งที่ไหนมันหายใจที่นั่นมันหาได้ง่ายแล้วมันเบาสบายมันเยือกเย็นมันไม่น่ากลัวไม่ลำบากนั่นจึงเป็นอารมณ์ที่เป็นนิจเยือกเย็นสงบระงับไม่น่ากลัวไม่โลดโผนแต่ว่ามีผลดีที่สุดท
ถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จไปตามลำดับทุกขั้นทุกตอนก็จะมองเห็นความจริงข้อนี้มองเห็นความจริงข้อนี้ว่าอารมณ์คือลมหายใจใช้ได้สารพัดอย่างเลยขั้นไหนตอนไหนก็ใช้ได้นะทีนี้ก็มาถึงการผูกจิตกับอารมณ์ทำให้เป็นสมาธินั่นมันก็มีขั้นตอนมีลำดับครั้งแรกเอาอารมณ์มากำหนดมันก็กำหนดที่อารมณ์คือตัวลมหายใจนั่นเองเป็นอารมณ์หายใจสั้นหายใจยาวหายใจหยาบหายใจละเอียดหายใจอะไรก็เป็นอารมณ์ทีนี้จิตมันก็เปลี่ยนเริ่มมาอยู่กับอารมณ์ตามอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านไปในทิศทางไหนที่กำหนดลมหายใจเข้าออกนั่นน่ะมันยังวันไหวจึงมากำหนดเพียงที่ลมมันกระทบไม่ต้องวิ่งตามลมเข้าออกอย่างนั้นมันก็เบื้องต้นตอนแรกเท่านั้นที่จะต้องทำอย่างนั้นมันเป็นจุดตั้งต้น มันจะเขียนตัวกอที่ว่ากำหนดที่ลมกระทบเมื่อมันหายใจเข้ามันก็กระทบที่จมูกที่สุดของจมูกหายใจออกกระทบที่สุดของจมูกก็เชื่อหายใจเข้าไปสุดที่ท้องนั่นสมมติเท่านั้นลมมันไม่ได้ไปที่ท้องมันอยู่ที่ปอดมันจะลงไปที่ท้องส่วนล่างไม่ได้แต่ว่าความกระเทือนถึงมันทำพอให้รู้ได้สังเกตได้มันกระเทือนลงไปถึงที่นั่นเขาจึงกำหนดว่าที่สะดือนั่นมันเป็นเรื่องกำหนดสมมติหลอกเด็กแต่เอาแล้วมันใช้ได้เห็นว่ามันสุดที่สะดือนั่นมันก็ออกมาสุดที่จมูกแล้วกลับไปสุดที่สะดือแล้วก็ออกมาสุดที่จมูกที่สะดือไม่ต้องใช้เป็นที่กำหนดที่จะงอยจมูกที่มันกระทบอันสุดท้ายจมูกตามธรรมดามันก็จมูกสุดปลายจมูกด้านในที่กระทบตรงนั้นหายใจรู้ก็ให้มันจะกระทบที่ตรงนั้นยกเว้นในคนที่จมูกผิดปกติจมูกเชิดจมูกนั้นก็กระทบที่อื่นก็ได้ที่ริมฝีปากก็ได้กระทบตรงไหนก็เอาตรงนั้นการกำหนดสมาธิถึงขั้นนี้มันเป็นสมาธิเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเพิ่มกว่าที่มันวิ่งตามมาเฝ้าดูนี่มันก็เป็นสมาธิมากขึ้นจนกำหนดได้เฝ้าดูอยู่จุดนั้นกำหนดได้แน่ทีนี้จะให้ละเอียดแน่ขึ้นไปอีกก็ให้มันเป็นอารมณ์ประเภทมโนภาพแทนที่จะกำหนดที่พื้นที่นั่นน่ะสมมติมีอารมณ์เป็นมโนภาพเป็นจุดเป็นดวงขึ้นมาทีนั้นเป็นมโนภาพจะสร้างมโนภาพสำเร็จตัวจิตอยู่ในอำนาจมากกว่าก่อนแล้วสมาธิมากกว่าก่อนแล้วมันจะเป็นดวงเขียวดวงแดงดวงอะไรก็สุดท้ายที่ตรงที่ลมกระทบก็กำหนดไว้ให้เอาเองได้มันเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาที่ตรงนั้นเป็นภาพก็กำหนดนั่นใช่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นมโนภาพอารมณ์แบบมโนภาพไม่ใช่อารมณ์แบบของจริงหรือของเดิมคือลมหรือเนื้อที่ลมกระทบมันเป็นของจริงเดี๋ยวนี้เป็นมโนภาพที่มันเกิดในมโนภาพจะที่เราสมมติก็ไม่ได้เพราะมันเห็นจริงมันปรากฏแก่ความรู้สึกจริงๆมันเปลี่ยนเป็นอารมณ์อย่างมโนภาพอารมณ์ตามธรรมชาติมาเปลี่ยนเป็นอารมณ์แบบมโนภาพ
ทำให้ได้กำหนดให้ได้รักษาไว้ให้ได้เห็นชัดแน่วแน่อยู่อย่างนั้นก็เป็นสมาธิมากขึ้นจะดีไปกว่านั้นก็น้อมให้จิตให้เปลี่ยนอารมณ์นั้นๆอารมณ์ที่เห็นอยู่เป็นดวงเป็นอะไรเป็นจุดก็ตามเปลี่ยนได้ให้มันเปลี่ยนได้เช่นสมมติว่าเห็นดวงสีขาวอย่างนี้ถ้ามันเปลี่ยนขนาดใหญ่ไปก็ได้ให้มันเปลี่ยนสีก็ได้ให้มันเปลี่ยนความเคลื่อนไหวก็ได้ให้มันลอยไปมาก็ได้มันละเอียดสุดประมาณแล้วที่จิตได้รับการบังคับได้รับการฝึกฝนมันเป็นสมาธิมากขนาดนี้เรียกว่ามันอยู่ในอำนาจเราแล้วจิตอยู่ในอำนาจของจิตแล้วทำไมเราไม่มีเราสมมติจะปรับปรุงขยับขยายได้อารมณ์ที่เหมาะสมสำหรับจะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วทีนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกำหนดแน่วนิ่งอยู่ละเอียดลงไปสงบลงไประงับลงไปเนื้อตัวสงบระงับลงไประบบประสาทสงบระงับลงไปจนถึงขนาดที่จะเรียกว่าเป็นอัปปนาสมาธิสูงสุดเป็นฌานเป็นรูปฌานฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่นี่พอแล้วแหละเกินพอแล้วสำหรับที่จะทำการดับทุกข์ไปถึงรูปฌานที่สี่นี่มันเกินพอแล้วทำได้ก็ดีมากนะรูปฌานที่หนึ่งมีความรู้สึกพร้อมๆกันอยู่ว่ากำหนดอารมณ์อยู่รู้สึกต่ออารมณ์อยู่เกิดความพอใจที่ทำสำเร็จอยู่รู้สึกเป็นสุขอยู่จิตนั้นก็มีอารมณ์เดียวอยู่ที่นั่นมีแต่ห้าความหมายเนี่ยองค์ฌานทั้งห้าตรงรูปฌานที่หนึ่งรู้สึกได้พร้อมกันเพราะมันมีการกำหนดอารมณ์เรียกว่าวิตกการรู้สึกต่ออารมณ์อย่างละเอียดก็เรียกว่าวิจารพอใจรู้สึกพอใจสำเร็จนี่เรียกว่าปีติรู้สึกเป็นสุขชนิดหนึ่งขึ้นมาใหม่แล้วไม่ใช่ความสุขที่เคยพบแต่ก่อนเรียกว่าสุขแล้วความที่จิตเป็นเช่นนั้นคือมีอารมณ์เดียวเช่นนั้นเรียกว่าเอกคตาวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาห้าองค์นี้เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จขั้นแรกของฌานคือปฐมฌานละจากความรู้สึกที่เป็นกามละความรู้สึกที่เป็นอกุศลนานาชนิดไปเสียได้มาอยู่ด้วยความรู้สึกทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานที่การเป็นสมาธิสมบูรณ์ขั้นที่หนึ่งขั้นแรกทำได้ถึงขนาดนี้ก็ดีวิพอสำหรับจะทำวิปัสสนาต่อไปจะได้ถ้ายังไม่พอถ้ายังรู้สึกว่าจะทำมากกว่านั้นก็ทำต่อไปจนถึงรูปฌานขั้นที่สี่ที่เรียกว่าเกินพอจะไปศึกษาตามวิธีตามเทคนิคของฌานปฐมฌานมีองค์ห้าวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาพอต่อมาเห็นโอ้มากนักลดไปเหลือสองวิตกวิจารออกไปเหลืออยู่สามถ้าทำได้อย่างนี้มันก็เป็นนิสกว่าละเอียดกว่าลึกกว่าก็เป็นรูปฌานที่สองขึ้นมามีมากนักลดปีติเอาไปเสียยังเป็นความไม่สงบก็ลดออกไปเสียมันก็เหลือแต่สุขกับเอกคตามันก็เป็นฌานที่สามนี่สุขนี่ยังมีความหมายกับร้ายจิตใจเปลี่ยนให้เป็นเฉยๆกลางๆไปดูเบกขาไม่สุขกับ
เอกัคคตาอารมณ์เดียวเหลืออยู่มันก็เป็นจตุตถฌานอย่างนี้ก็มากแล้วแหละมากเกินนะที่สำหรับจะปฏิบัติวิปัสสนาทำได้ก็ดีนี่ว่าทำจิตให้เป็นสมาธิฝึกจิตเพื่อเป็นสมาธิถึงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้นะเท่าที่มันจะเป็นได้ที่เราต้องการแท้ๆเราต้องการจิตที่เป็นสมาธิตามสมควรการที่จะเป็นวิปัสสนาต่อไปก็ต้องออกจากฌานอยู่ในฌานมันคิดนึกอะไรไม่ได้พิจารณาอะไรไม่ได้ไม่ได้สงบไปจนถึงที่สุดมันคิดนึกอะไรไม่ได้ทำวิปัสสนาไม่ได้ พอจะเป็นวิปัสสนามันก็ต้องมาตั้งต้นว่าออกจากฌานนั้นนะไม่ต้องอยู่ในฌานมาอยู่ในความรู้สึกตามธรรมดาแต่ว่าอิทธิพลของสมาธิมีอยู่เต็มที่มีอยู่ในจิตนี้เลยเป็นจิตที่อ่อนไหวง่ายที่จะพิจารณาง่ายที่จะทำวิปัสสนาก็เรียกว่าจิตนิ่มนวลอ่อนโยนควรแก่การงานทางจิตทีนี้ก็เอามาขึ้นขั้นวิปัสสนาคือเพ่งดูอะไรพินิจพิจารณาอะไรเนี่ยเป็นส่วนวิปัสสนาขั้นที่สองขั้นต่อไปนะเราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปดูเข้าที่อะไรมันก็จะเห็นสิ่งนั้นลึกซึ้งกว่าธรรมดาจิตตามธรรมดามันมีกิเลสรบกวนมันเห็นไม่ได้ไม่ลึกซึ้งถ้าจิตเกลี้ยงเป็นสมาธิอย่างนี้เห็นลึกซึ้งมีกำลังสูงเรียกอุปมาเหมือนกับมันรวมแสงรวมกำลังไม่ฟุ้งซ่านกระจัดกระจายไปทางไหนเปรียบด้วยของง่ายๆเด็กเล่นแก้วรวมแสงแดดนะแก้วนูนตรงกลางนะเอามาส่องแสงแดดรวมแสงแดดจะเป็นจุดเดียวมันร้อนจนเป็นไฟลุกขึ้นมามันรวมแสงมันเป็นอย่างนั้นจิตในกระแสจิตนี่ก็เหมือนกันว่าถูกรวมเป็นจุดเดียวแล้วมันแหลมมันลึกมันคมอย่างนั้นไปส่องไปที่ตรงไหนก็เห็นทะลุปลุกโปร่งไปจิตชนิดนี้มันดูเข้าที่สังขารร่างกายก็เห็นว่าเป็นอย่างไรดูที่อารมณ์เข้ามากระทบรูปหรือเสียงหรือกลิ่นหรือรสหรือโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์มันก็เห็นชัดว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอย่างไรมันมีอะไรกี่อย่างก็เห็นหมดรวมความแล้วเห็นตามที่เป็นจริงว่าไอ้หมอนี่เปลี่ยนแปลงเรื่อยมีเหตุมีปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนแปลงเรื่อยมันมีเหตุปัจจัยดูร่างกายมันก็มีเหตุปัจจัยของร่างกายเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยดูที่สิ่งที่มากระทบจากข้างนอกรูปเสียงกลิ่นรสล้วนจะมีเหตุมีปัจจัยถ้าท่านรู้จักดูกิเลสว่าเป็นอย่างไรดูอารมณ์ความคิดนึกว่าเป็นอย่างไรไปดูไปได้ทุกอย่างจนเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนยึดถือเป็นตัวตนไม่ได้มีแต่เปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเองก็เลยรู้เรื่องเหตุเรื่องปัจจัยแห่งกิเลสรู้จักเหตุรู้จักปัจจัยแห่งความทุกข์รู้จักตัวความทุกข์ชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่เที่ยงต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็ลำบากเลยเป็นทุกข์ควบคุมมันไม่ได้ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ควบคุมมันไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาเห็นไม่เที่ยงเห็นเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในทุกสิ่งที่เราเคยหลงรักมันไปดูเองเคยหลงรักอะไรบ้างจะระบุเป็นเงินทองข้าวของอำนาจวาสนาบุตรภรรยาสามีอะไรก็ตามที่เคยหลงรักลองเข้าไปด้วยวิปัสสนาญาณนี้แล้วก็เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่น่าหลงรักไม่เฉยได้เรียกว่าสมาธิ
ช่วยให้เกิดวิปัสสนาทำให้เกิดเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงในสิ่งนั้นที่ตนเคยหลงรักเราเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงก็ทำให้เกิดความคลายความหลงรักที่เรียกว่าวิราคะน่ะคลายอุปาทานเคยหลงรักในสิ่งใดความหลงรักนั้นจะคลายออกก็เรียกว่าคลายกำหนัดหรือวิราคะไม่ใช่เรื่องตัวตนคนหลงรักหลงยึดว่าเป็นตัวตนมันก็คลายออกจนไม่หลงว่าเป็นตัวตนเนี่ยมันจะหมดความรู้สึกว่าตัวตนคลายออกจนหมดก็ดับเรียกว่านิโรธะแปลว่าดับไปความยึดมั่นถือมั่นดับกิเลสนะที่ยึดมั่นถือมันดับไปหมดมันก็ไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสมันก็ไม่มีความทุกข์ยังรู้ว่าโอ้ดับกิเลสดับทุกข์ในที่สุดโอ้ออกไปหมดแล้วนั่นเป็นปฏินิสสักขะหมวดที่สี่ของอานาปานสติเริ่มไปเห็นอนิจจังคือเห็นอนัตตาเห็นทุกขังด้วยจะเห็นแต่อนิจจังอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันอยู่ติดกันแต่เห็นอนิจจังก็เห็นความที่มันเป็นทุกข์อยู่ที่นั่นเห็นอนิจจังเห็นทุกขังก็เห็นความเป็นอนัตตาอยู่ที่นั่นมันท่านพูดว่าเห็นอนิจจังก็พอแล้วเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเห็นตถาตาเห็นสุญญตาอะไรหมดเสร็จเลยทีนี้ก็คลายวิราคะเห็นวิราคะคลายเห็นว่าคลายนะเรียกเป็นวิราคะกิเลสดับทุกข์ดับอุปาทานดับก็เห็นนิโรธะดับหมดเรื่องแล้วโอ้ยสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นไว้แต่การก่อนเดี๋ยวนี้สลัดคืนออกไปแล้วโว้ยเรียกว่าปฏินิสสักขะจิตไม่ต้องจิตอยู่ในฌานพิจารณาไม่ได้จิตต้องออกจากฌานอยู่ในสมาธิอยู่ภายใต้อิทธิพลของสมาธิอำนาจของสมาธิยังมีอยู่เต็มอยู่ในจิตชนิดนี้มาทำวิปัสสนาแล้วก็เห็นมาตามลำดับอย่างที่ว่าถ้าเราทำถึงฌานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจขอแต่เป็นสมาธิเพียงพอที่จะกำหนดอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะไปของมันเองมันสอนของมันเองก็เห็นในความหลุดพ้นปล่อยวางของมันเองนี่ดูทีเดียวนี่จิตเปลี่ยนแปลงจากสภาพป่าเถื่อนมาถึงไหนแล้วสภาพป่าเถื่อนที่หลงรักอยู่เป็นอารมณ์ต่างๆเป็นทุกข์เป็นสุขลุกคล้าวกันอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้มันมาเปลี่ยนมาในสภาพอย่างนี้นี่จะเรียกว่าพัฒนาจิตก็ได้มันไม่ได้ทำให้จิตมากขึ้นแต่ทำให้จิตดีขึ้นรอบรู้ขึ้นขจัดกิเลสตัณหาประทานออกไปไม่มีความทุกข์เหลือท่านเรียกว่าทำจิตให้เป็นจิตยิ่งก็คือยิ่งกว่าโลกเหนือโลกขึ้นไปการพัฒนาจิตที่เรียกในภาษาไทยกันในหลังๆเนี่ยของเดิมเลยว่าจิตตาโยคะทำจิตให้ยิ่งที่จิตตาโยคะทำจิตให้ยิ่งนี่คำเดิมทำจิตให้ยิ่งกว่าธรรมดาแล้วก็ยิ่งกว่าที่จะอยู่ใต้อำนาจของโลกคือความเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรของโลกนี้อยู่เหนือนั้นสรุปความมันอยู่ที่ว่าเหนืออภิชฌาและโทมนัสถ้าจะถือเอาตามพระบาลีมหาสติปัฏฐานสูตรนะก็ว่ากำจัดเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสสัมปชานโนสติมาวินัยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสั่งมีสติสัมปชัญญะนำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก
เรียนแต่ก่อนนี่มีอภิชฌาและโทมนัสเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายอยู่ในโลกก็คือสิ่งที่รู้เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจโลกจึงมีสำหรับเรารู้ดีเข้าใจดีถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่มีอะไรโลกนี้มันไม่มีเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจตาคอยรับอารมณ์ทางรูปหูคอยรับอารมณ์ทางเสียงจมูกทางกลิ่นลิ้นทางรสกายทางโผฏฐัพพะจิตทางอารมณ์ในจิตนี่มันมีสิ่งที่คอยรับอารมณ์มันก็เข้ามานี่คือโลกเข้ามาอย่างหนึ่งเป็นเหตุให้พอใจเรื่องอภิชฌาเข้ามาในลักษณะหนึ่งให้ไม่พอใจเรียกว่าโทมนัสถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือยินดียินร้ายเรียกภาษาชาวบ้านก็ว่าชอบใจไม่ชอบใจนั่นแหละเรียกเป็นภาษาวิทยาศาสตร์หน่อยก็เป็นบวกเป็นลบเข้ามาเป็นบวกหลงรักบ้าไปเลยเข้ามาเป็นลบก็ลิ้นรนเดือดร้อนวุ่นวายบ้าไปเลยบวกกับบ้าลบกับบ้าจะตามแบบของมันไม่ต้องเป็นบวกไม่ต้องเป็นลบนั่นแหละสบายไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนี่คำนี้สำคัญมากไม่ดีไม่ชั่วไม่บุญไม่บาปไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อะไรไม่ทุกคู่ไม่จิตที่รอดอิสระเสรีอยู่เนื้ออยู่ด้วยความว่างอยู่ด้วยความสงบเย็นอยู่ด้วยความเป็นอิสระเป็นพื้นฐานของจิตใจจิตชนิดนี้ไม่ใช่บ้าบอไม่ใช่นอนนิ่งเป็นขอนไม้ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ทำได้ดีจะทำประโยชน์แก่ใครก็ทำได้ทำตัวที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่ผู้อื่นก็ทำได้ความสงบเย็นเป็นสุขก็มีอย่างที่พูดแล้วเมื่อคืนก่อนว่าเอาเพียงว่าสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ก็พอแล้วคิดเอาไปกว่านั้นก็เลยความจำเป็นอ่านได้ตลอดเวลาสงบเย็นก็เป็นประโยชน์มาถึงกันแล้วชีวิตนี้ได้ถึงที่สุดแห่งความเป็นมนุษย์แล้วไม่เสียทีที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับแล้วสงบเย็นและเป็นประโยชน์ถ้าท่านทำอานาปานสติสำเร็จท่านก็จะได้รับผลอันนี้ชนะกิเลสชนะความทุกข์อยู่ในความสงบเย็นก็สามารถด้วยคล่องแคล่วว่องไวด้วยในการที่จะทำประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ธรรมดาไอ้ชีวิตมันก็อยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นธรรมดามันอยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วจะใช้ความไม่อยู่นิ่งมันเป็นประโยชน์ดีกว่าบ้าบอมันเป็นประโยชน์โดยท่าเดียวมันก็เรียกว่าไม่มีความทุกข์มีความพอใจชนิดที่ไม่ใช่กิเลสพอใจสติปัญญาพอใจเป็นความยินดีพอใจชนิดที่ไม่เคยมีมาแต่ก่อนถ้าเรายินดีพอใจหมายความว่ากิเลสได้รับและกิเลสยินดีและพอใจเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้พอใจของสติปัญญาได้รับสติปัญญาพอใจเป็นคนละพอใจความพอใจของพระอรหันต์มีได้รู้สึกพอใจได้แต่ไม่ใช่กิเลสจนถึงที่สุดแห่งความพอใจเมื่อเป็นพระอรหันต์เราไม่พูดถึงพระอรหันต์ก็ได้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องบ้าบออวดคนนี้เอาแต่ว่ามีความสงบเย็นเป็นประโยชน์รู้สึกอิ่มพอใจอยู่ในตัวมันเองไม่ต้องการอะไรอิ่มโดยไม่ต้องกินอิ่มโดยไม่ต้องหิวไม่ต้องกินมันเพราะอิ่มเพราะว่ามันพอใจได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ
ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่พบกับพุทธศาสนานี่คือการทำจิตให้ยิ่งทำจิตให้ยิ่งคือการทำอย่างนี้ทำได้อย่างนี้มีประโยชน์อย่างนี้มีค่าเหนือกว่าสิ่งใดคือให้มีชีวิตอยู่ด้วยความสงบเย็นเมื่ออย่างนั้นก็เป็นคนธรรมดาไปก็แล้วกันเป็นธรรมดาไปก็แล้วกันถ้าทำอย่างนี้ได้สำเร็จก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นบุคคลพิเศษมีชีวิตเย็นแล้วเป็นนั้นว่าเรื่องพัฒนาจิตมันก็จบลงเท่านี้เวลาก็พอดี1 ชั่วโมงขอยุติการบรรยายในวันนี้จงจำเอาไปคิดนึกใคร่ครวญคิดนึกใคร่ครวญให้เข้าใจให้แจ่มแจ้งแล้วพยายามปฏิบัติให้ได้ให้เต็มตามความประสงค์จงทุกๆคนเถิด